ในประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์มีนักวิจัยจำนวนมากที่ได้มีการค้นพบอันยิ่งใหญ่แต่กลับถูกลืมเลือนไปจากหน้าประวัติศาสตร์บ้างก็ถูกมองข้ามเพราะอคติทางเพศและเชื้อชาติบ้างถูกขโมยผลงานโดยเพื่อนร่วมงานหลายคนนั้นสมควรได้รับรางวัลโนเบลแต่กลับพลาดโอกาสด้วยเหตุผลที่แปลกประหลาดเรื่องราวของพวกเขานั้นสะท้อนให้เห็นถึงความอายุติธรรมในแวดวงวิทยาศาสตร์และยังเป็นบทเรียนสำคัญที่ชี้ให้เห็นว่าการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่นั้นบางครั้งก็เกิดจากผู้คนที่เราแทบไม่เคยได้ยินชื่อติดตามเรื่องราวของพวกเขาได้ใน9นักวิทยาศาสตร์ผู้คิดค้นครั้งสำคัญแต่ถูกลบชื่อจากประวัติศาสตร์ครับอีกหนึ่งทางเลือกที่แมทช์กับกิจวัตรการบำรุงสมองของผมที่เพิ่มจากโอเมก้า 3 คือ Clarity Japan Ginkgo biloba สารสกัดใบแปะก๊วยจากประเทศญี่ปุ่นสร้างสมองที่แข็งแรงและมีสุขภาพสมองที่ดีแบบยืนยาวเหมือนต้นแปะก๊วยพร้อมกันกับผมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/abdulyoutube หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ 1. โรซาลิน แฟรงคลินนักเคมีและผู้เชี่ยวชาญด้านการเลี้ยวเบนรังสี X ผู้มีบทบาทสำคัญในการค้นพบโครงสร้าง DNA แต่กลับไม่ได้รับการยอมรับในขณะนั้นเธอทำงานที่วิทยาลัยคิงส์กรุงลอนดอนร่วมกับมอริส วิลกินส์แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นไม่ราบรื่นจนนำไปสู่เหตุการณ์ที่วิลกินส์นำข้อมูลและภาพถ่ายผลการวิจัยของแฟรงคลินไปเปิดเผยต่อเจมส์ วัตสันและฟรานซิส คลิกโดยที่เธอไม่รู้ตัวและไม่ได้อนุญาตข้อมูลของแฟรงคลินกลายเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้วัตสันและคลิกค้นพบโครงสร้างเกลียวคู่ของ DNA และเมื่อพวกเขาตีพิมพ์ผลงานในปี 1953 กลับไม่มีการกล่าวถึงการมีส่วนร่วมของเธอแม้แต่น้อยเมื่อถึงปี 1962 วัตสัน คลิกและวิลกินส์ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสรีรวิทยาหรือการแพทย์จากการค้นพบนี้แต่แฟรงคลินได้เสียชีวิตจากมะเร็งรังไข่ไปแล้วในปี 1958 และเนื่องจากรางวัลโนเบลไม่สามารถมอบให้ผู้เสียชีวิตได้กว่าชื่อของเธอจะได้รับการยกย่องก็ผ่านไปกว่า 20 ปี 2. สุพรหมยม จันทรเสขราสุพรหมยม จันทรเสขรานักฟิสิกส์ชาวอินเดียเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของนักวิทยาศาสตร์ที่ต้องรอคอยการยอมรับอย่างยาวนานแม้เขาจะได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในที่สุดแต่ก็ต้องรอจนถึงอายุ 73 ปีเรื่องราวของเขาเริ่มต้นตั้งแต่อายุเพียง 20 ปีระหว่างการเดินทางไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์เขาได้คิดค้นทฤษฎีที่ต่อมารู้จักกันในชื่อจันทราเสขราลิมิตซึ่งอธิบายว่าดาวแคระขาวที่มีมวลเกินค่าหนึ่งจะไม่สามารถต้านทานแรงโน้มถ่วงของตัวเองได้และจะระเบิดหรือยุบตัวกลายเป็นดาวนิวตรอนหรือหลุมดำเมื่อจันทราเสขานำเสนอผลงานที่สมาคมดาราศาสตร์หลวงในลอนดอนปี 1935 เขากลับถูกเซอร์อาร์เธอร์ เอ็ดดิงตันนักฟิสิกส์ชื่อดังระดับโลกซึ่งเคยเป็นที่ปรึกษาของเขาวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงต่อหน้าสาธารณชนความขัดแย้งครั้งนี้เป็นการปะทะกันระหว่างนักฟิสิกส์ที่มีชื่อเสียงกับนักศึกษาหนุ่มชาวอินเดียส่งผลให้การยอมรับทฤษฎีของเขาและความก้าวหน้าในอาชีพต้องล่าช้าออกไปอีกหลายปีจนกระทั่งมีการค้นพบหลุมดำดวงแรกในปี 1972 ทฤษฎีของเขาจึงได้รับการพิสูจน์ว่าถูกต้อง 3. ไอดา นอตแดกนักเคมีชาวรัสเซียถูกปฏิเสธการยอมรับผลงานถึง 2 ครั้งแม้เธอจะได้รับการยอมรับในการค้นพบธาตุรีเนียมซึ่งเธอทำนายและสกัดได้สำเร็จร่วมกับวอลเตอร์ นอตแดกผู้ที่ต่อมากลายเป็นสามีของเธอแต่เมื่อเธอทำนายการมีอยู่ของธาตุที่มีเลขอะตอม 43 ซึ่งเธอตั้งชื่อว่ามาซูเรียมตามชื่อภูมิภาคในรัสเซียเธอกลับไม่สามารถสกัดธาตุนี้ออกมาต่อได้ต่อมาคาร์โล เพอริเออร์และเอมิลิโอ เซอร์เกรสามารถสร้างธาตุนี้ได้โดยใช้เครื่องเร่งอนุภาคและตั้งชื่อว่าเทคนิเชียมทำให้พวกเขาได้รับเครดิตในการค้นพบนี้แทนแต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือในบทความวิจารณ์งานของเอนริโก แฟร์มีเกี่ยวกับธาตุทรานส์ยูเรเนียมน็อตแดกได้เสนอแนวคิดว่าการยิงยูเรเนียมด้วยนิวตรอนอาจทำให้เกิดนิวเคลียสที่เล็กลงซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานของการแยกนิวเคลียร์ต่อมาในปี 1938 ออตโต ฮานและผู้ช่วยของเขาฟริตซ์ สตัดมันได้พิสูจน์ว่าแนวคิดนี้ถูกต้องและฮานได้รับรางวัลโนเบลจากการค้นพบนี้แ
ม้น็อตแดกจะประท้วงว่าแนวคิดนี้เป็นของเธอแต่ก็ไม่เป็นผลความล้มเหลวในการพิสูจน์แนวคิดของเธอในทางทดลองทั้งกรณีมาซูเรียมและการแยกนิวเคลียร์ทำให้เธอสูญเสียเครดิตในการค้นพบที่เปลี่ยนแปลงโลกเหล่านี้ 4. ลิเซ ไมเนอร์ลิเซ ไมเนอร์เป็นอีกหนึ่งนักวิจัยที่ควรได้รับส่วนแบ่งในรางวัลโนเบลจากการค้นพบการแยกนิวเคลียร์เธอเป็นผู้นำกลุ่มวิจัยร่วมกับออตโต ฮานและทำงานร่วมกับฟริตซ์ สตัชมันในปี 1926 เธอได้รับการแต่งตั้งให้เป็นศาสตราจารย์สตรีคนแรกในสาขาฟิสิกส์ของประเทศเยอรมนีแต่หลังจากฮิตเลอร์ขึ้นสู่อำนาจสถานะความเป็นชาวยิวออสเตรียของเธอกลับกลายเป็นภัยคุกคามจนในปี 1938 เธอต้องหลบหนีไปยังประเทศสวีเดนและได้รับสัญชาติสวีเดนในที่สุดการที่เธออยู่ห่างออกไปอีกประเทศทำให้เธอสามารถมีส่วนร่วมในการทดลองที่นำไปสู่การพิสูจน์การแยกนิวเคลียร์ในเดือนธันวาคมปี 1938 ได้เพียงแค่ผ่านการโต้ตอบทางจดหมายกับฮานเท่านั้นเมื่อฮานได้รับรางวัลโนเบลไมเนอร์เองก็ยอมรับว่าเขาสมควรได้รับฮานเองก็ดูเหมือนจะตระหนักถึงความไม่ยุติธรรมนี้เขาได้เสนอชื่อไมเนอร์เข้าชิงรางวัลโนเบลหลายครั้งในปีต่อๆมาแต่เธอก็ไม่เคยได้รับรางวัลเลย 5. ทีมที่ค้นพบอินซูลินการค้นพบอินซูลินในปี 1922 นำไปสู่การมอบรางวัลโนเบลให้แก่เซอร์เฟเดริก แบนติงและจอห์น แมคลิโอดแต่เบื้องหลังความสำเร็จนี้ยังมีชาร์ลส์ เบธ เจมส์ คอลลิปและนิโคเล พอเลสกูที่มีส่วนสำคัญแต่กลับไม่ได้รับการยอมรับอย่างที่ควรก่อนหน้านี้ในช่วงปี 1914 ถึง 1916 นิโคเล พอเลสกูนักวิทยาศาสตร์ชาวโรมาเนียได้ทำการทดลองสกัดสารต้านเบาหวานจากตับอ่อนและฉีดให้กับสุนัขที่เป็นเบาหวานแต่สงครามโลกครั้งที่1นั้นทำให้เขาต้องปิดห้องปฏิบัติการและไม่สามารถตีพิมพ์ผลงานได้จนถึงฤดูร้อนในปี 1921 ในปีเดียวกันนั้นเองแบนติงและเบสก็ทำการทดลองในลักษณะเดียวกันโดยมีแมคลิโอดเป็นผู้ดูแลและจัดหาอุปกรณ์ห้องปฏิบัติการส่วนคอลิปทำหน้าที่กลั่นกรองอินซูลินให้บริสุทธิ์สำหรับใช้กับมนุษย์เมื่อผลงานวิจัยสำเร็จและได้รับรางวัลแบนติงรู้สึกไม่พอใจที่รางวัลถูกแบ่งให้แมคลิโอดแทนที่จะเป็นเบสจึงแบ่งเงินรางวัลครึ่งหนึ่งให้เบสส่วนแมคลิโอดก็แบ่งให้คอลิปแต่พอลิสกูกลับถูกมองข้ามไปโดยสิ้นเชิง 6. เชียน ชิองกูเชียน ชิองกูนักฟิสิกส์ทดลองชาวจีนอเมริกันผู้ได้รับฉายา First Lady แห่งฟิสิกส์และเคยร่วมงานในโครงการแมนฮัตตันได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการพิสูจน์ทฤษฎีในทศวรรษที่ 1950 เมื่อเพื่อนร่วมงานของเธอซุงเต้าลีและเฉินหนิงหยางเสนอสมมติฐานกฎการอนุรักษ์ Parity ซึ่งเป็นแนวคิดที่ว่าโลกที่เป็นภาพสะท้อนของโลกปัจจุบันควรมีพฤติกรรมเหมือนกันอาจไม่เป็นจริงในอันตรกิริยาแบบอ่อนของฟิสิกส์อนุภาคแม้แนวคิดนี้จะถูกละเลยจากวงการวิชาการแต่ลีสามารถโน้มน้าวให้อูทำการทดลองพิสูจน์ได้สำเร็จผลการทดลองของเธอนั้นยืนยันว่าการอนุรักษ์ Parity ไม่เกิดขึ้นในอันตรกิริยาแบบอ่อนซึ่งนำไปสู่การได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปี 1957 ของลีและหยางแต่อูกลับถูกกันออกจากรางวัลประสบการณ์นี้ทำให้เธอกลายเป็นนักเคลื่อนไหวที่เรียกร้องความเท่าเทียมทางเพศในวงการวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะการต่อสู้เพื่อค่าตอบแทนที่เท่าเทียมกับเพื่อนร่วมงานชายซึ่งในที่สุดเธอก็ประสบความสำเร็จ 7. ยูนิต ฟุตในขณะที่นักฟิสิกส์ชาวไอริชจอห์น ทินดอลได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ค้นพบปรากฏการณ์เรือนกระจกจากการตีพิมพ์ผลงานในปี 1859 ที่แสดงให้เห็นว่าก๊าซต่างๆเช่นกรดคาร์บอนิกสามารถกักเก็บความร้อนได้และปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศของโลกส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแต่ความจริงแล้วยูนิต ฟุตได้นำเสนอผลงานในลักษณะเดียวกันที่การประชุมประจำปีของสมาคมเพื่อความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์อเมริกันก่อนหน้านั้นถึง 3 ปีในยุคที่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกลายเป็นวิกฤตระดับโลกการค้นพบของฟุตนั้นถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของความเข้าใจเรื่องภาวะโลกร้อนแต่ในฐานะผู้หญิงเธอไม่ได้รับอนุญาตให้นำเสนอผลงานด้วยตนเองต้องให้ศาสตราจารย์โจเซฟ เฮนรี่แห่งสถาบันสมิธโซเนียนเป็นผู้นำเสนอแทนแม้เขาจะเริ่มต้นด้วยการประท้วงว่าวิทยาศาสตร์ไม่ควรเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศแต่ผลงานของฟุตก็ไม่ได้รับการตีพิมพ์อย่างกว้างขวางและหลังจากการนำเสนอครั้งนั้นเธอก็จางหายไปจากประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ 8. เนตตี้ สตีเวนส์ตลอดประวัติศาสตร์มนุษยชาติการกำหนดเพศของทารกในครรภ์เป็นปริศนาที่ไม่มีคำตอบ
มีทฤษฎีมากมายตั้งแต่เรื่องโภชนาการไปจนถึงอุณหภูมิร่างกายแต่เนตตี้สตีเฟนส์คือผู้พิสูจน์ให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่คำตอบที่แท้จริงเธอเริ่มต้นอาชีพเป็นครูมัธยมและตัดสินใจเข้าเรียนมหาวิทยาลัยเมื่ออายุเกือบ40 ปีจนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกด้านพันธุศาสตร์และในการศึกษาด้วงมิลเวิร์มในปี 1905 สตีเฟนสังเกตว่าด้วงเพศเมียมีโครโมโซม 20 ตัวที่มีขนาดใกล้เคียงกันในขณะที่ด้วงเพศผู้มีโครโมโซมขนาดใหญ่ 19 ตัวและขนาดเล็ก 1 ตัวเธอค้นพบว่าความแตกต่างนี้มาจากสเปิร์มของตัวผู้และเพศของด้วงถูกกำหนดโดยโครโมโซมของสเปิร์มที่ผสมกับไข่แต่เอ็ดมันด์ บีเชอร์ วิลสันเพื่อนร่วมงานของเธอกลับได้รับการยกย่องในการค้นพบนี้มากกว่าแม้ว่าเขาจะตีพิมพ์ผลงานหลังจากที่ได้เห็นผลการวิจัยของสตีเฟนแล้วและยังยืนยันว่าปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมมีส่วนในการกำหนดเพศในขณะที่สตีเฟนระบุอย่างถูกต้องว่าเป็นผลจากโครโมโซมเพียงอย่างเดียว 9. โจเซลิน เบล เบอร์เนลโจเซลิน เบล เบอร์เนลได้ค้นพบความรู้ด้านดาราศาสตร์ที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งของศตวรรษที่ 20 ในขณะที่ยังเป็นนักศึกษาปริญญาเอกเธอมีส่วนร่วมในการสร้างกล้องโทรทัศน์วิทยุและทำการทดลองเฝ้าสังเกตเควซาร์เมื่อเธอสังเกตเห็นรูปแบบของคลื่นวิทยุที่เป็นจังหวะสม่ำเสมอซึ่งไม่เคยมีการค้นพบมาก่อนเธอปรึกษากับแอนโทนี ฮิวอิสอาจารย์ที่ปรึกษาของเธอซึ่งแรกเริ่มนั้นไม่เชื่อว่าสัญญาณนี้มีความสำคัญโดยคิดว่าเป็นเพียงสัญญาณรบกวนการค้นพบดาวพาลซ่านี้ได้เปิดมิติใหม่ในการศึกษาดาราศาสตร์เพราะเป็นหลักฐานที่ยืนยันการมีอยู่ของดาวนิวตรอนทีมวิจัยได้ตีพิมพ์บทความโดยมีผู้เขียน 5 คนโดยเบล เบอร์เนลเป็นผู้เขียนลำดับที่ 2แต่เมื่อมีการมอบรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปี 1974 กลับมอบให้แก่ฮิวอิสและมาร์ติน ไรท์ผู้เขียนร่วมอีกคนหนึ่งโดยที่ไม่รวมเบล เบอร์เนลการกีดกันเบล เบอร์เนลจากรางวัลโนเบลได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางจากนักดาราศาสตร์ชั้นนำแต่เธอกลับไม่เคยร้องเรียนโดยให้เหตุผลว่าแม้จะเป็นผลงานของเธอแต่อาจารย์ที่ปรึกษาต้องรับผิดชอบต่อความสำเร็จหรือล้มเหลวของโครงการและการมอบรางวัลโนเบลให้นักศึกษาอาจทำให้คุณค่าของรางวัลด้อยลงเธอกล่าวว่าฉันไม่รู้สึกเสียใจกับเรื่องนี้ในที่สุดแล้วฉันก็อยู่ในกลุ่มคนที่มีคุณภาพใช่ไหมซึ่งมาถึงตอนนี้คำพูดของเธอนั้นก็ไม่ผิดเลยจริงๆครับ